ครั้งกาลก่อนในสมัยพุทธกาลณเมืองสาวัตถีมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นลูกสาวสุดรักสุดหวงแหนของบิดามารดาผู้ซึ่งเป็นเศรษฐีใหญ่ของเมืองหญิงสาวเป็นคนที่มีหน้าตาสะสวยและงดงามมากผิวพรรณก็งามผุดผ่องดังทองทาบิดามารดาทั้งรักทั้งหวงแหนนางกลัวว่านางจะได้พบเจอกับผู้คนไม่ดีและกลัวว่าคนที่เข้ามาผูกมิตรไมตรีกับนางจะหวังเพียงสมบัติและรูปโฉมของนางมิได้รักนางด้วยน้ำใสใจจริงเศรษฐีจึงได้สร้างปราสาทสูง7 ชั้นให้ธิดาของตนได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ในปราสาทแห่งนั้นและไม่อนุญาตให้นางได้ออกจากปราสาทไปพบปะกับหนุ่มสาวที่อยู่ในวัยรุ่นราวคราวเดียวกันแต่กระนั้นนางก็ยังมีคนรับใช้ทั้งชายหญิงคอยปรนนิบัติพัดวีมิได้ขาดนางอยากได้สิ่งใดก็เพียงแค่เอ่ยปากบิดามารดาก็จะสรรหามาให้ทว่าความสุขทางกายก็ไม่อาจทำให้นางมีความสุขทางใจได้หญิงสาวรู้สึกเหมือนตนเองโดนบีบบังคับไม่ให้มีเพื่อนฝูงและไม่มีอิสรภาพคนที่นางพอจะพูดคุยได้ก็มีเพียงบรรดาคนรับใช้ชายหญิงเท่านั้นเมื่อไม่มีโอกาสได้พบเจอผู้คนนอกจากคนรับใช้ในที่สุดนางก็ตกหลุมรักคนรับใช้หนุ่มคนหนึ่งเข้าจนได้ทั้งสองผูกสมัครรักใคร่กันและแอบได้เสียกันจนหญิงสาวตั้งครรภ์ในขณะเดียวกันนั้นบิดาของนางก็ได้หาชายหนุ่มที่มีชาติตระกูลเหมาะสมกับนางเอาไว้แล้วเมื่อหญิงสาวได้รู้ว่าพ่อหาคู่หมายให้ก็กลัวว่าจะโดนบังคับให้แต่งงานนางจึงได้บอกกับคนรักของตนว่าให้พานางหลบหนีไปเสียก่อนที่นางจะถูกบิดาบังคับให้แต่งงานคนรับใช้หนุ่มเมื่อได้รู้อย่างนั้นก็รีบวางแผนพาหญิงสาวหนีกระผมจะเอาฝุ่นรำข้าวมาทาตัวคุณหนูให้ดูผิวพรรณสกปรกมอมแมมแล้วก็ขอให้คุณหนูทำผมเผ้าให้ยุ่งเหยิงด้วยท่านเศรษฐีจะได้จำคุณหนูไม่ได้แล้วเราจะหนีไปด้วยกันไปใช้ชีวิตที่หมู่บ้านของกระผมแถบชายแดนแคว้นโกศลพอหญิงสาวได้ฟังความคิดของคนรักก็เห็นดีเห็นงามด้วยวันต่อมานางจึงได้ปลอมตัวเป็นหญิงสาวรับใช้หน้าตามอมแมมผมเผ้ายุ่งเหยิงไม่มีใครในปราสาทจำนางได้เลยสักคนนอกจากคนรักของนางจากนั้นนางก็ได้หลบหนีออกมาพบกับคนรักแล้วก็พากันเร่งรีบเดินทางไปยังบ้านเกิดของชายหนุ่มฝ่ายเศรษฐีก็รีบมาบอกกล่าวให้ลูกสาวเตรียมตัวไปเป็นเจ้าสาวให้กับชายหนุ่มที่เขาคัดสรรมาอย่างดีเพื่อให้ลูกได้มีความสุขที่สุดยามออกเรือนทว่ากลับไปพบลูกสาวสุดที่รักและได้ยินคนรับใช้ที่พอจะรู้ระแคะระคายมาว่าคุณหนูได้แอบคบหากับคนรับใช้หนุ่มคนหนึ่งและตอนนี้ก็ได้ลักลอบหนีตามกันไปแล้วเศรษฐีได้ฟังก็เสียใจมากที่ลูกสาวหนีไปกับหนุ่มยากจนทั้งคิดว่าลูกสาวที่ไม่เคยทำงานหนักจะต้องประสบกับความยากลำบากในการใช้ชีวิตเป็นแน่แท้แต่เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะไม่รู้ว่าจะไปหาตัวลูกสาวได้ที่ไหนกล่าวฝ่ายถึง2 หนุ่มสาวเมื่อพากันหลบหนีมาจากเมืองสาวัตถีแล้วก็ได้พากันมาอยู่อาศัยที่หมู่บ้านของชายหนุ่มณชายแดนแคว้นโกศลแม้หญิงสาวที่เป็นลูกสาวเศรษฐีจะเคยใช้ชีวิตอยู่อย่างสุขสบายมีคนคอยรับใช้รองมือรองเท้าไม่เคยต้องหยิบจับทำงานใดๆเลยแต่นางก็ยังพยายามปรับตัวทำงานบ้านทุกอย่างและปรนนิบัติชายผู้เป็นสามีของนางอย่างดีที่สุดเท่าที่นางจะทำได้จนกระทั่งนางตั้งท้องและครรภ์ของนางก็แก่ใกล้จะได้กำหนดคลอดเต็มทีตามธรรมเนียมแล้วฝ่ายหญิงจะต้องกลับมาคลอดลูกที่บ้านของพ่อแม่ตนเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เด็กและผู้เป็นแม่นางจึงได้ปรึกษากับสามีของนางพี่จ๋าข้าใกล้จะคลอดเต็มทีแล้วข้าอยากจะกลับไปคลอดที่บ้านพ่อกับแม่พี่พาข้ากลับบ้านเถอะนะนางเอ่ยอ้อนวอนสามีแต่ชายหนุ่มผู้เป็นสามีกลับไม่ยอมพานางไปเจ้าคิดดีแล้วหรือที่จะกลับไปบ้านพ่อกับแม่ของเจ้าอย่าลืมว่าเราไม่ได้แต่งงานกันตามประเพณีเราพากันหนีมาให้พ่อกับแม่ของเจ้าต้องอับอายขายหน้าชาวเมืองไปทั่ว
หากข้าพาเจ้ากลับไปก็อย่าหวังว่าเจ้าจะได้คลอดลูกดีๆหรือได้พรจากพ่อแม่ของเจ้าเลยมีแต่พ่อของเจ้าจะจับข้าไปเฆี่ยนตีจนตายเสียไม่ว่าโทษฐานที่พาเจ้าหลบหนีมาเช่นนี้พ่อกับแม่คงให้อภัยเราทั้ง2 คนแล้วละจ้ะพี่พาข้าไปเถอะนะแต่ไม่ว่านางจะอ้อนวอนอย่างไรสามีของนางก็กลัวตายเกินกว่าที่จะพานางกลับไปคลอดลูกที่บ้านสุดท้ายหญิงสาวก็ทนไม่ไหวจึงได้อาศัยจังหวะที่สามีออกไปทำงานแอบหนีกลับบ้านเกิดของนางด้วยตนเองฝ่ายสามีเมื่อกลับมาถึงบ้านและไม่พบกับภรรยาก็รีบออกตามหาเขาได้ตามมาจนทันนางจากนั้นก็อ้อนวอนขอร้องให้นางกลับไปบ้านกับเขาและบอกว่ารอให้เวลาผ่านไปนานกว่านี้สักหน่อยเขาจะพานางกลับไปบ้านอย่างแน่นอนแต่ยังไม่ทันจะกลับไปถึงบ้านของสามีนางก็คลอดลูกออกมาเสียก่อนเมื่อเห็นว่ายังไงตนก็ไปคลอดลูกที่บ้านพ่อกับแม่ไม่ได้แล้วสุดท้ายนางจึงยอมเดินทางกลับบ้านสามีแต่โดยดีและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไปเมื่อเวลาผ่านไปจนลูกคนแรกของหญิงสาวอายุได้ขวบปีนางก็ตั้งครรภ์ที่2ในครั้งนี้นางก็ยังคงขอร้องให้สามีพานางกลับไปคลอดลูกที่บ้านของพ่อแม่เช่นเดิมและก็เหมือนเดิมคือสามีของนางยังกลัวว่าจะโดนพ่อตาแม่ยายลงโทษเขาไม่ยอมพานางกลับไปที่บ้านเหมือนครั้งแรกหญิงสาวเห็นว่าครั้งนี้ตนจะไม่ยอมเชื่อสามีอีกแล้วนางจึงแอบหลบหนีสามีออกเดินทางกลับบ้านเกิดโดยจูงลูกชายคนแรกของนางไปด้วยเมื่อสามีของนางกลับมาถึงบ้านแล้วไม่พบภรรยากับลูกจึงรีบออกติดตามทันทีชายหนุ่มเดินทางมาทันหญิงสาวที่กลางป่าในตอนนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเขาจึงบอกว่าให้นางรออยู่กับลูกและเขาจะไปหากิ่งไม้ที่มีใบไม้ใหญ่มาทำร่มเงาให้นางกับลูกได้หลบสายฝนจากนั้นเขาก็รีบเดินจากไปหญิงสาวรออยู่นาน2 นานแต่สามีก็ไม่ยอมกลับมาสักทีท้องของนางก็เริ่มปวดหนักขึ้นเรื่อยๆจนเมื่อทนรอไม่ไหวนางก็พาลูกคนโตออกเดินไปตามหาสามีจนกระทั่งได้พบว่าสามีของนางนั้นนอนตัวเขียวคล้ำอยู่ใกล้กับจอมปลวกแห่งหนึ่งอนิจจาสามีของนางตายเสียแล้วเพราะโดนงูพิษกัดหญิงสาวร้องไห้เสียใจอยู่ตรงนั้นจนน้ำตาแทบเป็นสายเลือดแต่แล้วนางก็ต้องสะกดกลั้นความเสียใจเอาไว้เพราะนางยังเหลือลูกอีก2 คนที่ต้องดูแลในตอนนั้นนางเจ็บท้องมากและคลอดออกมาจนได้ท่ามกลางสายฝนนั่นเป็นการคลอดลูกที่ทุลักทุเลอย่างที่สุดแต่นางก็อดทนอย่างถึงที่สุดเพื่อให้คลอดลูกได้สำเร็จหญิงสาวนั่งพักอยู่ที่นั่นก่อนจะอดทนจัดการทุกอย่างจนเรียบร้อยแล้วก็อุ้มลูกทารกคนหนึ่งพร้อมทั้งจูงลูกอีกคนหนึ่งออกเดินทางเพื่อกลับไปหาพ่อกับแม่อันเป็นความหวังสูงสุดของนางหญิงสาวเชื่อว่าเมื่อกลับไปถึงบ้านนางจะได้รับการอภัยจากพ่อแม่และได้รับการต้อนรับอย่างแสนอบอุ่นเมื่อนางเดินทางมาถึงริมแม่น้ำใหญ่และจำเป็นจะต้องข้ามฝั่งไปทว่านางไม่มีแรงพอที่จะพาลูกไปพร้อมกันถึง2 คนได้นางจึงบอกให้ลูกคนโตรอนางอยู่ที่ริมฝั่งนี้โดยที่นางจะอุ้มลูกสาวคนเล็กไปวางไว้ที่ฝั่งโน้นเสียก่อนแล้วจะรีบกลับมารับจากนั้นหญิงสาวก็อุ้มลูกลุยน้ำข้ามฝั่งไปด้วยความยากลำบากเมื่อถึงฝั่งโน้นแล้วนางก็วางลูกเอาไว้ที่โคนต้นไม้ใหญ่และข้ามน้ำกลับมาจะรับลูกคนโตในขณะที่นางลุยน้ำมาถึงกึ่งกลางแม่น้ำนั่นเองก็มีเหยี่ยวตัวใหญ่บินโฉบลงไปที่ลูกคนเล็กของนางจากนั้นมันก็ใช้กรงเล็บอันใหญ่โตและแข็งแรงตะปบเอาลูกคนเล็กของนางติดเท้ามันขึ้นไปบนท้องฟ้าหวังจะกินเป็นอาหารในมื้อนี้เมื่อหญิงสาวเห็นดังนั้นก็โบกไม้โบกมือไล่เหยี่ยวด้วยความกลัวว่าลูกจะโดนฆ่าไปกินพอลูกคนโตเห็นแม่โบกไม้โบกมืออยู่กลางลำน้ำก็คิดว่าแม่เรียกให้ข้ามน้ำไปหาที่กึ่งกลางแม่น้ำนั้นเด็กชายจึงลุยน้ำลงไปอนิจจาแม่น้ำนั้นไหลเชี่ยวกรากเพราะฝนเพิ่งตกลงมาอย่างหนัก
เด็กน้อยตัวนิดเดียวจึงถูกกระแสน้ำพัดหายไปในทันทีหญิงสาวหันมาเห็นลูกคนโตถูกน้ำพัดจมหายไปก็ร้องกรี๊ดออกมาด้วยความเสียใจพอหันมามองลูกคนเล็กก็โดนเหยี่ยวโฉบบินลับตาไปแล้วนางกรีดร้องอยู่กลางลำน้ำแห่งนั้นด้วยความเสียใจจนแทบสิ้นสติเธอร้องไห้อย่างหนักอยู่เนิ่นนานก่อนจะพยายามข้ามแม่น้ำมาและสุดกายนั่งลงร้องไห้ต่อไปอีกเพราะเหมือนกับว่าชีวิตของนางไม่เหลืออะไรอีกแล้วในวันเดียวนางได้สูญเสียทั้งลูกทั้งสามีไปพร้อมๆกันหญิงสาวร้องไห้จนน้ำตาแทบเป็นสายเลือดทว่าสุดท้ายก็กลั้นใจข่มความเสียใจนั้นแล้วตั้งใจว่าจะกลับไปตายที่บ้านเกิดนางจะกลับไปกราบขอโทษบิดามารดาที่ทำให้ทั้งสองอับอายเพราะลูกสาวหลบหนีมากับผู้ชายที่รักแต่สุดท้ายชีวิตรักของนางก็กลับมาพบแต่ความสูญเสียจนแทบไม่เหลืออะไรหญิงสาวพยายามแข็งใจเดินทางต่อไปจนถึงบ้านเกิดของตนที่เมืองสาวัตถีในบริเวณที่เคยเป็นปราสาทหลังใหญ่ของบ้านนางบ้านของพ่อกับแม่แต่อนิจจาพื้นที่บริเวณนั้นตอนนี้เหลือแต่เศษซากกองถล่มอยู่จนจำไม่ได้นางคิดว่าพ่อกับแม่คงย้ายไปอยู่ที่อื่นและรื้อบ้านทิ้งเสียแล้วจึงได้สอบถามกับผู้คนแถวนั้นพวกท่านรู้ไหมจ๊ะว่าทำไมบ้านของเศรษฐีถึงเหลือแต่เศษซากแบบนี้พวกเขาย้ายบ้านไปอยู่ที่ไหนกันหรือจ๊ะอ๋อบ้านเศรษฐีนะหรือท่านไม่ได้ย้ายบ้านไปไหนหรอกเมื่อวานเกิดพายุใหญ่ฝนฟ้าคะนองน่ากลัวฟ้าผ่าไปทั่วและบ้านของเศรษฐีก็โดนฟ้าผ่าอย่างแรงจนบ้านของท่านที่เคยใหญ่โตราวกับปราสาทราชวังพังทลายลงมาเมื่อวานนี้เองและที่ร้ายกว่านั้นก็คือท่านเศรษฐีกับลูกเมียได้ตายในกองเศษซากบ้านนั่นแหละทันทีที่ได้รับคำตอบก็เหมือนฟ้าฟาดลงมาตรงหน้าความหวังสุดท้ายของหญิงสาวพังทลายลงแล้วอย่างไม่มีชิ้นดีนางไม่เหลืออะไรและไม่เหลือใครอีกแล้วในโลกใบนี้ทันใดนั้นเองหญิงสาวก็สิ้นสติไปก่อนที่จะฟื้นตื่นขึ้นมาด้วยอาการของคนวิกลจริตเดี๋ยวร้องไห้ฟูมฟายเดี๋ยวก็หัวเราะเที่ยวเดินไปทั่วอย่างไม่รู้จุดหมายไม่ใส่ใจกับสิ่งใดทั้งสิ้นดุ่มเดินไปหัวเราะไปและร้องไห้ไปอยู่อย่างนั้นเสื้อผ้าก็หลุดลุ่ยผมเผ้ารุงรังไม่เหลือเขาของลูกสาวเศรษฐีคนงามแห่งเมืองสาวัตถีอีกแล้วนางเดินสเปะสปะไปทั่วจนกระทั่งเข้าไปในเขตของวัดเชตวันมหาวิหารซึ่งพระพุทธองค์กำลังเทศน์โปรดเหล่าพระสงฆ์สาวกกับอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายเมื่อเขาเหล่านั้นหันมาเห็นหญิงบ้าวิกลจริตจะเข้ามาใกล้ที่ฟังธรรมแห่งนั้นก็พากันออกปากขับไล่เมื่อพระพุทธองค์หันไปเห็นก็รู้ได้ว่านางเป็นใครมีที่มาที่ไปอย่างไรจึงได้ทรงตรัสห้ามไม่ให้ใครด่าว่านางและได้บอกให้นางกลับฟื้นคืนมามีสติเสียเมื่อนางได้ฟังดังนั้นก็กลับฟื้นคืนสติทันทีหายจากอาการวิกลจริตและเกิดอาการอับอายขึ้นมาเพราะบัดนี้ตนเองนั้นเสื้อผ้าหลุดลุ่ยจนเกือบโป๊เปลือยเหล่าพุทธบริษัทจึงได้โยนผ้าห่มให้นางใช้ห่มคลุมตนนางจึงได้เข้ามานั่งเฝ้าพระพุทธองค์ก่อนจะเอ่ยขึ้นขอพระองค์ทรงได้โปรดเป็นที่พึ่งให้แก่หม่อมฉันด้วยหม่อมฉันไม่เหลือใครแล้วพระพุทธเจ้าได้ฟังนางก็ตรัสบอกออกไปว่านางมาถึงผู้ที่จะเป็นที่พึ่งให้กับนางแล้วขอจงอย่าได้ประมาทเอาแต่เศร้าโศกเสียใจหรืออาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่เสียไปแล้วเพราะจะไม่เกิดผลดีแก่ตัวเราและผู้ที่จากไปจงเร่งปฏิบัติธรรมเถิดเมื่อได้ฟังคำของพระพุทธองค์นางก็ได้กราบขอบวชเป็นภิกษุณีและตั้งใจปฏิบัติธรรมตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์วันหนึ่งภิกษุณีได้ตักน้ำมาใส่หม้อแล้วจะใช้น้ำนั้นล้างเท้าครั้งแรกที่นางราดน้ำลงไปน้ำไหลไปตามผืนดินได้ระยะหนึ่งครั้งที่สองนางก็ราดน้ำอีกน้ำก็ไหลบนพื้นไปได้ไกลกว่าเดิมครั้งที่สามนางจึงราดน้ำอีกครั้งและคราวนี้
น้ำก็ไหลไปไกลกว่า2 ครั้งแรกภิกษุณีได้เห็นดังนั้นก็คิดได้กำหนดน้ำขึ้นเป็นอารมณ์เปรียบเสมือนวัยทั้ง3ของช่วงชีวิตคนบางคนนั้นตายไปตั้งแต่ตอนยังเด็กบางคนก็ตายในตอนที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวบางคนก็ตายในวัยชรานางจึงเข้าใจในพระธรรมและบรรลุอรหันต์ในที่สุดภิกษุณีรูปนี้ได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นภิกษุณีที่เลิศในด้านความเป็นผู้ที่มีความตั้งใจจริงคือหลังจากที่ชีวิตของนางประสบพบเจอกับเคราะห์กรรมมากมายแต่เมื่อนางตั้งสติได้และได้เข้าบวชเป็นภิกษุณีนางก็มีความตั้งใจจริงที่จะศึกษาพระธรรมวินัยอย่างแตกฉานและนางก็เป็นเลิศในด้านการเป็นผู้ที่แนะนำแนวทางชีวิตที่ดีคือนางได้เอาประสบการณ์ในชีวิตที่พบเจอทั้งความสุขและความโศกเศร้าอย่างที่สุดมาเป็นบทเรียนในการสอนผู้คนให้เข้าถึงพระพุทธศาสนาภิกษุณีรูปนี้ก็คือนางปตาจาราเถรีนั่นเองหญิงสาวผู้ซึ่งเกิดมาบนกองเงินกองทองแต่ชีวิตก็พลิกผันไปสู่ความยากลำบากได้ประสบพบเจอกับความทุกข์ยากแสนสาหัสและพบกับการสูญเสียอย่างถึงที่สุดจนเป็นบ้าแต่ก็กลับมาฟื้นคืนสติมีโอกาสได้บวชและศึกษาพระธรรมของพระพุทธองค์จนได้เป็นหนึ่งในภิกษุณีที่มีความสำคัญยิ่งในพุทธศาสนา